สวัสดีค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเราเรียนกันมาถึง Unit 3 แล้วนะคะ Unit 3 เป็นกึ่งกลางพอดีของทั้งหมด 5 units นะคะของวิชานี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาที่ Unit 3 แล้วก็แสดงว่าเราก็เรียนมาถึงกึ่งกลางถ้าเราเรียนอยู่ในระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยนะคะมาระดับกลางๆแล้วนี่ไม่ใช่อะไรแล้วพ้นเรื่องที่เรียนคอร์สเวิร์กไปตั้งเยอะแล้วนะคะเราเริ่มลงมือทำงานวิจัยกันแล้วนะคะพอทำงานวิจัยสิ่งหนึ่งซึ่งเราสามารถจะเอาทักษะที่เรียนวิชานี้ทักษะการฟังพูดภาษาอังกฤษไปใช้ในการทำงานวิจัยนะคะการกระทำเช่นนั้นก็คือการเก็บข้อมูลวิจัยค่ะนะเพราะฉะนั้นบทเรียนบทนี้เราจะเน้นเรื่องการเก็บข้อมูลวิจัยนะคะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า data collection technique นะคะลองเดาสิคะว่าการทำวิจัยเนี่ยนะคะมันมีวิธีการเก็บข้อมูลกี่แบบโอ้โหหลากหลายสารพัดสารพันค่ะแต่ในที่นี้ครูจะเอามาโชว์แค่5แบบไม่ได้โชว์เยอะนะคะเอามาโชว์แค่บอกว่ามันคืออะไรบ้างที่เป็นเทคนิคยอดนิยมที่เขาใช้กันอยู่ปัจจุบันนะคะแต่ก็ไม่ได้ใช้ทุกเทคนิคอยู่ดีที่เราจะพูดด้วยวิธีการฟังพูดของเราที่เราเรียนมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสลงไปที่เทคนิคเดียวนะคะก็คือ Data Collection ชนิดที่เรียกว่าอะไรนะที่ใช้ฟังพูดเนี่ยเรียกว่าถูกต้องแล้วค่ะ การสัมภาษณ์ interview นะคะโอเค interview ในที่นี้นะคะเราก็จะมาดูว่าเราใช้อะไรบ้างนะเราจะทำอย่างไรบ้างในการ interview นะคะการ interview มันมีวิธีไม่ใช่สักแต่ไปพูดถามตอบอะไรกันมันต้องมีวิธีเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจัดระบบนะคะเป็นลักษณะที่เรียกว่า structure semi structure แล้วก็ unstructure แน่มี3วิธีมันต้องมีอะไรแตกต่างกันแน่ๆใน3วิธีนี้แล้วมันต้องมีวิธีใช้ที่แตกต่างกันมีความอะไรที่เป็นประโยชน์ในลักษณะแตกต่างกันจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณไปลองเรียนรู้ดูแล้วค่อยตัดสินใจว่าเราใช้วิธีไหนดีนะที่จะมาเก็บข้อมูลของเรานะคะแต่อย่างไรก็ตามครูให้วิธีหนึ่งนะคะเป็นตัวที่กลางๆเลยระหว่าง structure กับ unstructure นะระหว่างมีโครงสร้างกับไม่มีโครงสร้างใดๆเลยอันนี้ก็คือ semi structure มันคือเรียกว่ากึ่งโครงสร้างโอ้โหมีกึ่งโครงสร้างนะคะมันคืออย่างไรถ้าสนใจแล้วเดี๋ยวตั้งใจเรียนนะคะตัวนี้เป็นประโยชน์มากๆครูจะให้เคล็ดลับไว้6ข้อนะคะเรียกว่า 6 tips for designing a semi-structured interview guide นะคะเป็นสำหรับที่เราไปใช้ในการสัมภาษณ์นะคะจะต้องทำยังไงใน6ข้อไปเรียนรู้กันนะคะแต่อย่างไรก็ตามนอกจากว่าในเรื่องการสัมภาษณ์ทั้ง3ลักษณะไปแล้วเนี่ยมันก็มีวิธีการไปสัมภาษณ์จริงๆนะไอ้3ลักษณะนี้คือตั้งคำถามเตรียมสัมภาษณ์ใช่ไหมคะแต่เวลาสัมภาษณ์จริงๆเนี่ยมันก็มีวิธีอีกนะคะเราจะสัมภาษณ์ด้วยวิธีไหนนะคะประการที่1สัมภาษณ์โดยการใช้โทรศัพท์ค่ะนะคะหรือเรียกว่า telephone interview เคยไหมคะที่อยู่ๆก็ได้รับโทรศัพท์จากใครไม่รู้โทรมาถามว่านี่เป็นการสัมภาษณ์ผู้บริโภคหรืออะไรแบบนี้นะคะที่เขามีทำโพลทำอะไรต่ออะไรกันสำรวจความคิดเห็นสำรวจอะไรต่างๆแบบนี้แหละค่ะเขาเรียกว่า telephone interview เป็นที่นิยมทั้งในประเทศไทยและนอกประเทศไทยที่ไหนเขาก็ยังทำกันอยู่ที่เขามีโทรศัพท์กันนะคะทำไมใช่ไหมคะเพราะว่าโทรศัพท์มือถือตอนนี้มันเป็นที่แพร่หลายมากเลยใครๆก็มีคุณก็มีจริงไหมเสร็จแล้วเมื่อจะใช้โทรศัพท์มันก็ง่ายดายมากนะเราเตรียมคำถามไว้เราก็ใช้โทรศัพท์มือถือโทรไปสัมภาษณ์เท่านั้นเองแต่คุณเชื่อป่ะคนสมัยก่อนหน้านี้คนสมัยที่เรียกว่ายุคเบบี้บูมเมอร์นะคะคือคนที่เกิดตั้งแต่ยุค60อะไรตรงช่วงนั้นเลยเนี่ยเขาถือว่าการมีโทรศัพท์นี่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่สำหรับสมัยตอนนู้นเลยนะมันเป็นอะไรที่ใหม่สุด
เพราะฉะนั้นเขาก็ใช้โทรศัพท์แบบนั้นโทรศัพท์แบบธรรมดาที่ไม่มีสายนะมาจนชินแล้วจนถึงปัจจุบันนี้เขาก็อาจจะหันมาใช้โทรศัพท์มือถือแต่ถ้าเกิดคุณจะไปสัมภาษณ์เขาเหล่านั้นนะคะโดยการใช้ Skype หรือใช้อย่างอื่นบางคนนี้ก็ทันสมัยเดินมากเขาใช้ได้เขาใช้เป็นแต่หลายคนเลยนะคะเขาไม่ค่อยสันทัดเพราะฉะนั้นการใช้สัมภาษณ์โดยวิธีอื่นๆไม่ว่าจะใช้เครื่องมือสื่อสารใหม่ๆแปลกๆอะไรเนี่ยนะมันไม่ค่อยสะดวกเท่าโทรศัพท์นะคะเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องพูดถึงโทรศัพท์นะในการสัมภาษณ์นะคะต่อมาเราจะใช้เรื่องการสัมภาษณ์เชิงลึกโหมันลึกแค่ไหนมันลึกอย่างไรทำไมต้องเอาสัมภาษณ์เชิงลึกภาษาอังกฤษเรียกว่า the in-depth interview นะคะมันมีความหมายว่าสัมภาษณ์ที่มันลึกซึ้งเพื่ออะไรทำไมต้องสัมภาษณ์เชิงลึกและสัมภาษณ์อย่างไรนะคะจะมีวิธีการแตกต่างจากสัมภาษณ์อย่างอื่นยังไงเดี๋ยวไปติดตามในบทเรียนได้เลยนะคะและพอหลังจากที่เราผ่านพ้นไปจากเรื่องสัมภาษณ์เชิงลึกแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องโฟกัสกรุ๊ปค่ะโอ้โหสัมภาษณ์ด้วยโฟกัสกรุ๊ปคำว่ากรุ๊ปแสดงว่ามันต้องไม่ใช่แค่คนเดียวแน่ๆจริงไหมกรุ๊ปมันต้องแบบเป็นกลุ่มเป็นหลายคนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันมีวิธีการอย่างไรนะรวมกลุ่มกันสัมภาษณ์แล้วมีการโฟกัสไปในกรุ๊ปหรือยังไงอะไรโอ้น่าสนใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเรียนรู้คุณอาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้ในการทำวิจัยของคุณนะคะโฟกัสกรุ๊ปเนี่ยนะคะเพราะมันก็สะดวกน่าสนใจรวดเร็วแต่ว่ามันก็ต้องมีการเตรียมพร้อมมีอะไรต่างๆที่หลากหลายซึ่งแตกต่างคุณก็ต้องตั้งใจเรียนนิดนึงนะคะนอกจากนี้แล้วนะหลังจากที่เราไปเก็บข้อมูลมาจากการสัมภาษณ์โน่นนี่นั้นเต็มไปหมดได้ข้อมูลมาเยอะไปหมดเลยเราจะต้องรู้วิธีจะต้อง drawing conclusion สรุปข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงนี้ออกมาเพื่อจะเป็นผลหรือจะเป็นข้อมูลเพื่อจะไปทำการวิจัยของเราต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีข้อมูลเยอะๆแล้วเราเอามานั่งฟังเราจะทำอย่างไรถึงจะได้ข้อมูลที่มันสำคัญมันจำเป็นมันเป็นประโยชน์ที่แท้จริงไม่ใช่เก็บเอาแต่กระพี้มาพูดเราจะต้องเอาแก่นแท้ของสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อให้เราฟังเนี่ยเอามันออกมาเพื่อจะทำวิจัยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการเรียกว่าแอบมีนิดๆนะคะเรื่อง listening for main ideas นะต่อเนื่องจากเรื่องการเก็บข้อมูลสัมภาษณ์มานะคะมีเรื่องนี้ปิดท้ายรายการเลยนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลสัมภาษณ์แล้วก็นำเอาไปใช้นะคะแต่นะเรียนบทนี้เรียนไปเรียนมาจะงงว่านี่เรากำลังเรียนงานวิจัยอยู่หรือเรียนอะไรเรายังเรียนวิชาเดิมอยู่นะคะเพียงแต่เราเน้นที่ว่าการฟังพูดของเราเนี่ยนำไปใช้ในการวิจัยได้อย่างไรนะคะแต่ถ้าคุณสนใจอยากจะเรียนเกี่ยวกับการวิจัยอย่างลึกซึ้งอันนี้ไม่ใช่ที่นะคะอันนี้เป็นว่าด้วยเรื่องการฟังพูดภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นขอแนะนำคลาสชั้นเรียนที่เป็นไทยมูกเนี่ยนะคะแล้วก็เน้นเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยนะคะถ้าสนใจอยากจะรู้การวิจัยอย่างครบถ้วนกระบวนความก็ขอให้ไปเรียนกับอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.สุนทราโตบัวนะคะวิชาชื่อว่าแนวคิดวิจัยสู่การปฏิบัติโหอาจารย์สอนอย่างนี้เลยนะคะได้ความรู้จริงจังกันไปเลยในเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยอย่าลืมไปลงเรียนอันนั้นด้วยนะคะเป็นประโยชน์มากอยู่ในโครงการเดียวกับวิชานี้เลยค่ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอให้สนุกกับการเรียนนะคะ